สวัสดีเพื่อนๆครับลาดหินกันหน่อยเอาท้ายเสียบนู่นได้ไหมเสียบฝั่งซ้ายอะตามรอยรถไปอะได้ปะแล้วก็ลาดออกมาเลยได้ไหมจัดไปไม่รู้บอกไม่เป็นฮะก็น่ะพอแย่ท้ายไปแล้วก็ลาดออกมาเลยลาดหินกันหน่อยครับสวัสดีเพื่อนๆเสียคอมคืนเลยอ๋อคืนเลยคืนหมดเลยโอ้คอมไม่ต้องเบนมาเยอะได้ไหมเอาเฉียงไปนู่นอ่ะเฉียงไปหาท้ายบันไดทันเลอร์คันนู้นอ่ะโอเคไม่ได้นั่นแหละเอาท้ายบันไดทันเลอร์เลยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับตั้งลำใหม่ไปเลยตรงไปเลยไปงั้นเนี่ยตรงไปเลยคืนเลยโอ้ยกเลยไม่โดนอีกยกอีกหน่อยอีกหน่อยอีกพอแล้วลาดออกมาเลยอีกกองนึงเอาไงอีกโอเคนี่นะสวยเลยนี่ครับมันเป็นหลุมเยอะโอเคฮะเดี๋ยวเราเอารถไถแต่งอีกทีโอเคถอดลูกมาแล้วครับโอ้ลาดไปเลยให้ถึงหน้าบ้านอ่ะโอ้ไปเลยไม่เป็นไรเราถ่ายเกี่ยว
หมดแล้วเดี๋ยวถ่ายเกี่ยวกินเบียร์ก่อนมาเล่าอ้าวแหมฮะอะไรนะวันนี้จะไปไหนครับเนี่ยไม่ได้ไปไหนเทเด็ดเรียบร้อยแล้วครับใส่ลูกมาดูวิธีการของไปวิ่งไอ้อะไรมานะยังมาต่อยรถกลับบ้านพอดีเลยให้เอาหินขึ้นมาให้มาเลยตรงมาเลยไม่ต้องถ่ายแล้ว เอ้า ถ่ายงูเสียนนะเฮ้ยไม่มีนักเรียนนะไปทั่วมาเจอกันโอเคเจอกันจริงๆเลยบีบแต่ให้ฟังหน่อยอ๋อบีบไม่เป็นเด็กขอสามชาอายเลยอย่างเงี้ยไปเจอกันแล้วครับ